เอาวันนี้นะครับก็ถือว่าตามสัญญาสำหรับหลายๆคนเนี่ยที่ขอเข้ามานะครับบอกว่าแหมอยากให้คุยกับคนนู้นอยากให้คุยคนนี้มันมีอยู่คนหนึ่งที่พยายามบอกว่าคนนี้ยังไงต้องมาคนนี้ยังไงต้องมาเขามาแล้วครับฮัลโหลพี่หนุ่มสวัสดีครับสวัสดีครับบิลกินที่พี่จะถามไม่คิดไว้เลยนะคือหนึ่งเนี่ยนะเรื่องพีเนี่ยต้องถาม ได้พี่ถามได้ครับโอเคมันยังไงไหนบอกพี่สิกรณีของคนที่ขับรถตามครับมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วันนั้นพี่ได้มีโอกาสคุยกันไปนิดหน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้นมันจะมีอุโมงค์กับรถที่มันเป็นเลนเดียวครับผมก็เลยจอดเหมือนกับว่าให้เขาขับเข้ามาแล้วผมก็เดินลงไปคุยคือผมคิดว่าถ้าเป็นถนนปกติเขาขับหนีเชิญขอบคุณครับพี่นะพี่ต้องขอบคุณสิพี่ต้องขอบคุณบิลกินสิบิลกินอุตส่าห์มาเสียเวลามากเลยอยากมาขอบคุณที่พี่หนุ่มชวนมาครับนี่ไงบิลกินเป็นไงบ้างสบายดีครับพี่รู้ไหมว่าบิลกินเป็นหนึ่งในหลายๆคนที่ทางฝั่งของแฟนคลับหรือคนดูเขาบอกเขาอยากจะให้พี่เนี่ยคุยกับบิลกินแสดงว่าเราแบบดูมีอะไรที่จะแบบไปด้วยกันได้เราก็ไปกันบ่อยนะใช่เราไปกันบ่อยนะเราก็ไปกันบ่อยนะเดี๋ยวงี้ก่อนไหนๆหลายๆคนก็ตามคำเรียกร้องแล้วเนาะก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ได้นะฮะสำหรับวันกันชัยนะครับบิลกินพี่ถามนี้ก่อนคือรู้จักบิลกินมาได้ระยะสักพักใหญ่ๆแล้วยังไม่เคยถามเลยว่าเข้ามาสู่วงการได้ไงคือเคยเห็นสัมภาษณ์นะแต่อยากถามกับตัวเองมากกว่าไม่ต้องเรียบร้อยกับพี่มากนะได้นั่งไหวห้างหรือเอาเท้าไว้บนโต๊ะนี้ก็ได้เฮ้ยหนุ่มว่าไงบ้างเราแบบสบายๆเนาะจริงๆป้าผมเขาเป็นเพื่อนกับผมเรียกว่านักกล้องปิยะครับเป็นเพื่อนกับกล้องปิยะเป็นรุ่นเดียวกันครับที่เซ็นทะเบียนครับอ๋อเหรอใช่แล้วก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็มันเริ่มจากจริงๆเราชอบงานพวกซีรีส์หรือว่าละครอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าก็มีโอกาสได้เจอกับนักกล้องปิยะอะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนว่าเฮ้ยนักกล้องไม่ใช่นักคอมนะเป็นนักกล้องนะนักกล้องอะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนว่าอยากมาลองไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยพอคุยกันไปคุยมาเขาก็เลยพามาเหมือนกับว่ามาคุยกับที่นาดาวอะไรเงี้ยครับก็เลยได้มาอยู่นาดาวออกเข้าสู่วงการด้วยเพราะว่านักกล้องปิยะใช่ครับคือหลังจากนั้นคือพอเข้าไปอยู่นาดาวก็เริ่มเล่นละครก็จริงๆเริ่มผมทำอันแรกจะเป็นเหมือนเป็นรายการเกมโชว์อะไรเงี้ยครับของทาง Good Day รายการแรกของผมชื่อ Love Mission ครับกลัวเดี๋ยวโดนต่อยแล้วอย่างเงี้ยภาพเรียบร้อยสำหรับบิลกินเริ่มมาทำเล่นการแสดงงานแรกคือรักชุดใจนะฉุกเฉินครับผมรับผิดชอบเคสนี้อยู่นะผมต้องรักษาคุณให้หายไม่อยากหายอ่ะไม่ใช่แล้วหลังจากนั้นมาสุดๆนี่คือจากก็จริงๆมันต่อเนื่องเลยก็คือหลังจากที่จบรักสุดใจครับผมก็มีโปรเจกต์ต่อกับทางนาดาวก็คือไปรักฉันด้วยใจเธอคือรักสุดใจก็คู่กับพีพีแล้วก็ไปรักฉันด้วยใจเธอก็คู่กับพีพีอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่ายิ่งเสริมขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นภาษานี้ก็จะเรียกอะไรคู่จิ้นเหรอใช่คู่จิ้นครับ这就是吧可以吗ก็จริงๆมันเหมือนเราเริ่มมาด้วยกันด้วยเลยแล้วเราก็เวลานึกถึงคนนึงมันก็จะนึกถึงอีกคนนึงแบบโดยแบบออโตเมติกเลยครับใช่เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยๆถามไปได้แต่นี้เอาเรื่องของบิวก่อนเด็กเป็นเด็กอ้วนใช่ครับเป็นเด็กอ้วนมากเด็กอ้วนพี่เห็นแล้วอ้วนเห็นรูปแล้วใช่ทีมงานส่งรูปอ้วนมากนะอ้วนมากครับอ้วนมากทำไมแล้วมาผอมได้ยังไงในเมื่อแบบจริงๆน้ำหนักผมมาตั้งแต่ประมาณป .5 ตอนป .5 ผมเคยป .5 ป .6 เนี่ยพีคน้ำหนักผมประมาณ70ครับแต่ตอนนี้น้ำหนักผมอะไม่เคยเกิน70เลยตอนนี้ก็อยู่ประมาณ60กว่าอะไรเงี้ยครับคือน้ำหนักไม่เคยขึ้นอีกเลยนับจากนั้นเลยไม่แต่ด้วยก่อนนะแต่เมื่อก่อนอ้วนแบบคือพี่เห็นอ้วนมากแล้วหลังจากนั้นค่อยๆผอมใช่ค่อยๆลงคือทางบ้านก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงผอมลงใช่ไหมก็ที่บ้านก็งงเพราะผมว่ามันสูงขึ้นด้วยแล้วก็เราก็ไม่ได้แบบกินแหลกมันตอนเด็กๆด้วยอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าบิวกิ้นเป็นเด็กขี้แยนี่ใช่เป็นเด็กเอาแต่ใจครับเขาบอกเป็นเด็กเอาแต่ใจแล้วเด็กขี้แยชอบร้องไห้ใช่ครับใช่ทำไมเด็กๆมันชอบร้องไห้ก็ผมว่า
ด้วยผมว่าด้วยนิสัยด้วยแล้วเราเป็นลูกคนเล็กด้วยอะไรเงี้ยเวลาแบบเราก็รู้สึกว่าตอนเด็กๆคืออยากได้อะไรต้องได้แล้วก็จะแบบไม่ได้ก็คือร้องไห้จนกว่าจะได้ แล้วมันก็จะได้ทุกครั้งมันเลยเหมือนกับว่า การร้องไห้มันเป็นโซลูชันของการที่เราอยากจะได้อะไรบางอย่างใช่คือลูกคนเล็กใช่ไหมคือพี่คนโตชื่อมิกกี้ครับคนที่สองชื่อวินนี่ครับแล้วก็คนที่สามทำไมถึงไม่เป็นในดิสนีย์แล้วจริงๆตอนก่อนจะเกิดป้าบอกอยากจะตั้งชื่อว่าอียอครับแต่ว่ามันตลกนะมันแบบมันดูแล้วมันแบบคิดว่าถ้าชื่ออียอนี่อียอต้องโดนล้อแน่เลยทำไมอ่ะอียอก็ดีนะเขาก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยตอนเกิดมาเขาก็เลยแบบเฮ้ยชื่อบิวตอนแรกชื่อบิวแล้วก็ผ่านมาประมาณ2 อาทิตย์อะไรเงี้ยครับแล้วพี่คนโตตอนนั้นก็ประมาณ 3-4 ขวบเขาก็ยังแบบไม่รู้เรื่องเลยเขาก็พูดขึ้นมาว่าบิวกินอะไรเงี้ยแล้วป้าก็เลยเหมือนกับว่าชอบก็เลยมาตั้งเลยใช่ครับก็เลยเป็นแปลกดีอะไรเงี้ยครับใช่อันนี้บอกให้ฟังนะเพื่อนเมื่อกี้พี่ขึ้นลิฟต์มาพี่เอ้าไหนบิวกินคือพี่จำไม่ได้นะเอาโทษทีมารอนานยังไม่นานครับพี่เป็นไงบ้างสบายดีพี่โอ้ยคือวินาทีแรกคือจำไม่ได้เพราะว่าอะไรป่ะพี่อ่ะส่วนใหญ่จะเจอตัวจริงของบิวกินคือไม่ได้เป็นลุคนี้ใช่ฮะบางทีก็ใส่เสื้อยืดตัวแล้วก็กางเกงขาสั้นครับรองเท้าแตะขับรถปกติไปขับรถก็จะรองเท้าแตะทุกรอบแบบรองเท้าแตะทุกรอบไม่เคยเจอฟิลนี้ไม่เคยเห็นฟิลนี้นี่คือแบบเราทำงานด้วยกันครั้งแรกเลยแบบจริงจังเนี่ยบิวกินเป็นคนชอบรถตั้งแต่เด็กปะชอบแบบชอบมากครับคุณพ่อก็ชอบคือบ้านผมมันจะเป็นเนเจอร์ว่าสมมุติว่าเรามีพี่น้อง3 คนมีพ่อมีแม่มีอาเจกมีอะไรเงี้ยสมมติป้าซื้อรถใหม่รถคันเก่าป้าจะถูกส่งทอดให้เจกซื้อรถใหม่รถเจกก็จะส่งทอดให้เจกคนหนึ่งรุ่นต่อรุ่นแล้วเจกสมมติเจกซื้อรถใหม่ก็จะส่งมาให้พี่ผมพอพี่คนที่2ขับรถได้รถคันนี้จะถูกทรานสเฟอร์มาพี่ผมจะได้รถใหม่อย่างผมเป็นคนเล็กผมก็จะได้รถมรดกตกทอดมาจากของผมเนี่ยเป็นรถอากงก่อนที่จะมาขับเป็นรถอากงครับใช่ก็คือจะมีการแบบคือตกทอดกันมาแต่คุณพ่อเองก็เป็นคนชอบรถด้วยเหมือนกันชอบรถที่บ้านชอบรถทั้งหมดชอบเลยอาเจกอาโกอะไรนี้ก็คือชอบรถหมดอยู่อย่างอาโกนี่เขาจะทำอยู่ที่บีควิกก็คือเหมือนว่าเป็นซีโอบีควิกก็คือแบบอินเลยแบบใช่เจอที่งานใช่อย่างอาเจกก็นี่ถ้าพี่หนุ่มก็น่าจะรู้จักคุยกันอยู่เหมือนกันเนี่ยจะให้เขาแบบช่วยสั่งอะไหล่ของรถได้เขาล่าสุดเขาไปซื้อนี่มาให้พี่นะหลังคาเห็นยังหลังคาแข็งใช่ไหมครับใช่ให้เขาเปิดให้ดูอยู่ว่าใส่สวมข้างบนทางซอยเจ็กเขาส่งมาให้พี่ดูพี่ก็โหมันสวยมากแต่มันเหมาะกับรถเขามากกว่าพี่อีกนะเขาเป็นพวกแบบสมมติอย่างผมอย่างเงี้ยเหมือนกันนะคือหมายความว่าสมมุติว่าเราเขาหาอะไรดีๆเนี่ยเขาจะชอบแบบเชียร์ให้คนนั้นเชียร์ให้คนนี้มันเป็นความสุขของเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่จะไม่เอาไว้เองก็เอาไว้เองบ้างแต่ว่าเขาจะชอบแบบเขาจะเป็นพวกสายเชียร์เหมือนพี่เป้อะไรเงี้ยสมมติว่าเขาเจออันนี้เขาแบบเฮ้ยเอาไปเสนอพี่หนุ่มดีกว่าเหมือนพี่นายไปเจอเบรกเซรามิกก็จะส่งมาเฮ้ยบิวกินซื้อสิพี่จอนซื้อสิมันเหมือนแบบแล้วเอาไหมนี่เซรามิกเอาไหมโอ้ยยังก่อนนะพี่แพงจริงเหรอไม่ไหวได้เดี๋ยวว่ากันเรื่องนั้นเอากลับมาเรื่องผลงานกันก่อนแล้วเพลงอ่ะเพลงก็จริงๆแรกสุดคือผมมีแพลนจะปล่อยช่วงเดือนนี้แหละครับแต่ว่าพอดีมีการคุยเดเรคชั่นกันใหม่กับทางนาดามิวสิกอะไรเงี้ยว่ามีการปรับแพลนปรับทิศทางนิดหน่อยก็เลยเหมือนกับว่ายังโพสต์โพนไปอยู่กำลังวางไทม์ไลน์ใหม่อยู่อะไรเงี้ยครับโอเคแต่ว่าคือออกแน่ปีนี้น่าจะออกอีกครับใช่แล้วจะออกแนวคล้ายๆกับ PP ไหมหรือเขาบอกว่าคนที่ช่วยเขาเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะดูแล้วก็เคาะหรือว่าแบบเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้เขาบอกบิวกิ้งมีส่วนในนั้นด้วยก็จริงๆเป็นปลายทางมากกว่าคืออย่างพี่ยงเขาจะเป็นคนชอบให้ศิลปินเป็นคนลีดงานตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็จะไปช่วยตบตอนท้ายมากกว่าว่าเฮ้ยผมว่าอันเนี้ยมันอาจจะยากไปอันเนี้ยคิดว่าดีอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วหมายความว่าเนื้อหาเลยทั้งหมดจริงๆมันก็มาจากตัวเขาแหละครับใช่มีอันหนึ่งวันก่อนพี่คุยกับพีพีเขาพี่ก็บอกว่าพีไปขับรถด้วยกันไหมอยากให้ไปขับรถด้วยกันสนุกดีนะตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาอยากไปนะแต่เขาตื่นไม่ไหวคือมันเช้ากับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็บอกว่ารู้ไหมที่บิวกินไปได้เนี่ยนะเพราะบางทีเขาก็ต้องไปรับงานแทนไม่มันอาจจะมีบางงานสมมติมีบางงานมีอยู่งานหนึ่งคือผมขอสมมุติว่างานนั้นเป็นงานถ่ายแมกกาซีนอะไรเงี้ยสมมติว่ามันจะมีถ่ายเดี่ยวถ่ายคู่ผมขอให้เขาไปถ่ายเดี่ยวก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปถึงแล้วเราถ่ายคู่ไล่เขากลับก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปถ่ายเดี่ยวทีหลังเพราะว่าใช่เพราะวันนั้นเราอยากไปขับรถอะไรเงี้ยก็คือวันที่ไปเขื่อนนี้ป่ะไม่ใช่เป็นทริปก่อนนั้นนะเป็นทริปที่ไปปทุมครับมันเหมือนกันคือแค่เขามาก่อนแล้วก็ถ่ายคู่แล้วเขาก็เสร็จก่อนแล้วผมก็ถ่ายเขาเลยบอกว่าเขาเลยต้องตื่นเช้าไปทำงานก่อน
เขาก็เป็นคนอย่างนี้แหละฮะ แล้วก็ เขาจะชอบเทคเครดิตอย่างนี้แหละ เขาบอกก็เลยเขาอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าบิวกิ้นก็ถึงได้ไปขับรถกับพี่ไงไปขับรถกับพ่อไง แต่เขาเป็นคนน่ารักคือเขาก็คือถ้าเขาช่วยได้อะไรเขาก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะไปพร้อมกันแหละพี่ไอ้เวอร์นี่ก็พูดเวอร์ไปนะ ไม่แต่เขาบอกนะบอกว่าพี่เนี่ยบิวกิ้นเองเป็นคนที่แบบว่าคนพูดจาแบบตวาดไม่ได้ แต่ตวาดแบบจริงจังนะครับ ๆ โอ้ผมร้องไห้เลยผมกลัวมันเหมือนเสียความรู้สึกครับเป็นธรรมชาติเลยนะแบบถ้ามีคนแบบตะคอกใส่หน้าแบบจริงจังอ่ะจะแบบหน้าสั่นเลยครับใช่แต่ว่าเขาบอกว่าเขาบอกเนี่ยวันหลังพ่อก็ลองสิพ่อก็ลองตวาดให้ดูสิจะไปลองทำไม โอ้ยลองตวาดมันชอบแกล้งผมพี่ชอบแกล้งผมลองตวาดที่ลองตวาดเลยนะลองดุลองตวาดเลยตวาดทำไมกัน ชอบแกล้งผมไม่แต่พี่เองอ่ะมีโอกาสได้คุยกับทางโซยเจ็กเขาบอกว่ายูกินเนี่ยเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่ถูกเรียกผู้ปกครองบ่อยเรื่องเรียกผู้ปกครองนี่ผมเคยโดนหลายเรื่องเลยคือผมเคยรู้สึกว่าอย่างเรื่องครูอะไรเงี้ยบางทีเรารู้สึกว่าการทรีตของเขามันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนกับว่าพยายามจะอธิบายพยายามจะคุยอะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าเราไปแบบต่อต้านระบบอะไรเงี้ยเราเหมือนกับว่าเราเป็นมันเป็นเหมือนนักเรียนกบฏอะไรเงี้ยเขาก็เรียกเราไปคุยปรับทัศนคติของการแบบคือผมแบบหลายอย่างอะไรเงี้ยเรื่องแบบเล่นไพ่ในโรงเรียนบ้างอะไรมันผมแบบหลายเรื่องมากผมโดนเรียกผู้ปกครองบ่อยเป็นเด็กเกเรประมาณหนึ่งครับแต่ว่าเป็นหนูน้อยจำไม่เวลามีเรื่องอะไรก็เฮ้ยมันใช่เหรอทำไมถึงเป็นแบบนี้ใช่ไหมเป็นหนูน้อยจำไม่แบบนี้ใช่ไหมครับแต่ผมเป็นกับทุกอย่างเลยนะกับทุกคนเลยหมายความว่าไม่ใช่แค่กับที่บ้านอะไรเงี้ยคือกับที่บ้านด้วยกับเพื่อนด้วยกับคนทำงานที่บริษัทด้วยนะคือเรารู้สึกว่าจุดเริ่มต้นของสิ่งนี้มันเหมือนกับว่าตอนเด็กเราเป็นเด็กดื้อมากเหมือนว่าไม่ว่าเราจะโดนอะไรเราก็จะโดนถูกการจบปัญหาด้วยการที่เราจะโดนพ่อตีแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเลยยิ่งโดนตีเรายิ่งต่อต้านเลยแล้วพอมีวันหนึ่งเหมือนพ่อเดินมาคุยกับเราเลยทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยทำแบบเนี้ยผิดนะรู้ไหมเพราะอะไรมันไม่ดียังไงอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายคือเขาไม่ได้ตีผมแล้วเขาก็บอกโอเครู้ใช่ไหมว่าผิดอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบวิธีนี้มากเลยอาจจะเป็นเพราะตอนนั้นในวันนั้นเราไม่โดนตีด้วยมั้งแล้วเราก็ได้เข้าใจถึงเหตุผลว่าทำไมอะไรเงี้ยแล้วผมเลยรู้สึกว่านับแต่ช่วงเป็นตอนนั้นเป็นต้นมาเราใช้ชีวิตด้วยเหตุผลอะไรเงี้ยทำไมเราถึงต้องทำสิ่งนี้ทำไมเราถึงจะไม่ทำสิ่งนี้ทำไมเราถึงควรทำสิ่งอะไรเงี้ยเป็นต้นมาตลอดไปเลยแต่ว่าผมโชคดีตรงที่อย่างนาดาเขาจะรับฟังมากๆเลยหมายความสมมติว่าเขาอยากให้เราทำสิ่งนี้มากๆเลยเขาแบบจัดการอะไรไว้เรียบร้อยแล้วถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากทำแล้วเราไปบอกเขาว่าทำไมเราถึงไม่อยากทำเพราะอะไรแล้วเรามาคุยกันว่าถ้าเราทำแล้วเราจะได้อะไรแล้วถ้าเราไม่ทำเราจะเสียอะไรแล้วเราจะได้อะไรแล้วสุดท้ายเราเลือกเองได้แล้วเราคุยกันด้วยเหตุผลอะไรเงี้ยนี่คือผมรู้สึกว่าผมชอบระบบการทำงานของนาดาวมากส่วนหนึ่งตรงนี้อะไรเงี้ยครับจริงๆอยู่เป็นคนเป็นเรียกคิดเยอะไหมคิดมากหรือเป็นคิดตลอดเวลาเลยครับพี่สมมติพรุ่งนี้ผมจะไปทำอะไรเงี้ยผมจะวางแผนแล้วว่าผมจะใส่ชุดอะไรผมจะแต่งตัวยังไงผมจะออกจากบ้านกี่โมงผมจะใช้เวลาเดี๋ยวนะคิดนี่ขนาดคิดแล้วเหรอเวลาไปขับรถกับพี่ใส่ไม่ผมคิดแล้วเพราะว่าอันนั้นคือคิดแล้วว่าไม่ต้องคิดมากครับคิดไปแล้วว่าอันนี้ก็พอแค่นี้ก็พออะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเวลาเราคบใครอะไรเงี้ยเราจะมองไปถึงวันที่เราแต่งงานวันที่เรามีลูกวันที่เราสร้างรากฐานให้กับชีวิตหรืออะไรเงี้ยหรือว่าสมมติว่าการที่เราจะเข้ามหาลัยเราจะเรียนไปสิ่งนี้แล้วเราจะไปไหนต่อเราจะเข้าเมเจอร์อะไรเราจะต้องเก็บตัวไหนได้เท่าไหร่วางแผนชีวิตยังไงจบแล้วเราจะไปไหนต่อเหมือนเราคิดไปเรื่อยๆเลยครับไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับแบบไปเรื่อยๆกับทุกอย่างในชีวิตเลยครับนานๆเจอคนแบบนี้นะพี่ในสัมภาษณ์คนมาเยอะพี่ไม่ค่อยเจอคนบางคนก็บอกว่าผมก็ไม่ได้คิดแล้วครับผมก็แต่นี่คือคิดในทุกๆเรื่องคิดตั้งแต่วันนี้ไปถึงอนาคตคิดไปเรื่อยเลยครับคิดไปถึงแบบบางทีแบบคิดไปถึงเกษียณเลยอ่ะมันแบบมันคิดไปเรื่อยเลยเหรอตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่22ครับปีนี้23นี่คิดไปไกลอย่างนี้เลยมันคิดไปเรื่อยๆพี่ชีวิตมันคิดไปใช่ครับคือมันไม่ใช่ความคิดของคนที่22คิดเลยนะมันเหมือนกับคนที่แบบเหมือนกำลังวางรากฐานของตัวเองมันเหมือนกับคนอายุ30โอ้โหคือไม่ได้บอกว่าเป็นไม่ได้บอกว่าแก่นะแต่คือมันเป็นความคิดที่มันแบบมันไปแล้วอ่ะมันคิดไปอย่างเงี้ยตอนพี่22พี่ยังไม่คิดนี้เลยตอนพี่22พี่ไงว่าพรุ่งนี้กูจะไปเที่ยวที่ไหนดีวะพรุ่งนี้กูจะไปหาเด็กคนไหนดีวะเด็กคนเฮ้ยพรุ่งนี้มึงแบบกูยังจะเข้าเดอะพาเลสดีไหมเฮ้ยพรุ่งนี้กูจะไปนี่22พี่คิดอย่างนี้พี่ไม่เคยคิดตอนพี่22พี่ไม่เคยคิดว่าเดี๋ยว30กูจะต้องอย่างนี้กูจะต้องหาอย่างนี้กูต้องเป็นแบบนี้พี่ไม่เคยคิดนะผมรู้สึกว่าในคนอายุเท่ากันนะผมรู้สึกว่าในวันนี้
เราใช้ชีวิตคุ้มมากเราได้ทำงานเราได้ไปเจอคนมากมายเราได้แบบโอ้โหไปเจอคนเก่งๆเยอะแยะเราได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่คิดว่าเราจะได้ลองทำในอายุเท่านี้เราได้สร้างรากฐานให้กับชีวิตไว้เท่าไหร่แล้วเรารู้สึกว่าไม่ได้แบบเปรียบเทียบนะแต่ว่าแบบเหมือนว่ากับคนอื่นๆบางคนเขาอาจจะยังไม่ได้เริ่มพอเราเริ่มแล้วเรารู้สึกว่าเราอาจจะสบายเร็วอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งก่อน ได้ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ยที่พี่จะถามไม่คิดไว้เลยนะคือหนึ่งเนี่ยนะเรื่องพีเนี่ยต้องถาม ได้พี่ถามได้ครับโอเคเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะฮะได้ครับในระหว่างนี้นะฮะกรณีของคนที่ขับรถตาม ครับมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วันนั้นพี่ได้มีโอกาสคุยกันไปนิดหน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้นครั้งแรกที่เราเริ่มรู้สึกเลยคือเป็นเราออกจากบ้านแล้วเราจะไปหาเพื่อนแถวพระราม4อะไรเงี้ยครับแล้วก็จากที่บ้านผมมันจะมีทางด่วนอยู่หน้าบ้านเลยเราก็ขึ้นทางด่วนไปแล้วเราก็รู้สึกว่าคือเราเป็นคนขับซอกแซกอยู่แล้วไงเรารู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้มันตามทุกจังหวะเลยอะไรเงี้ยจนไปถึงตอนที่เราลงตรงทางด่วนพระราม4อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้มันยังตามอยู่เลี้ยวตามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราลองเช็คดีกว่าอะไรเงี้ยครั้งแรกคือผมมาลองพอลงด่วนพระราม4เลี้ยวซ้ายเลนขวาสุดมันจะมีเลนที่มันขึ้นสะพานครับเราก็ลองแบบออกไปขวาสุดดูแล้วก็ไปปาดออกตรงใกล้ๆทางขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ปาดตามแล้วเราก็ชิดซ้ายสุดเลยเขาก็ชิดซ้ายสุดตามเราอะไรเงี้ยคือรู้เลยว่ามันแปลกๆเราก็รู้สึกว่ามันแปลกๆเลยครับเราก็เลยลองจอดพอเราลองจอดปุ๊บเขาก็จอดตามตูดเราแป๊บนึงแล้วเขาก็ขับเข้าไปในจามจุรีสแควร์เลยเราก็เลยลองไหลรถไปข้างหน้าเขาก็วนออกมาแล้วเขาก็มาตามเราอะไรเงี้ยแล้วก็คลาดกันตรงไฟแดงแต่ว่าผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็แค่รู้สึกว่าอาจจะคิดไปเองอะไรเงี้ยครับรอบแรกมันคือวันเสาร์ครับรอบที่2เหมือนจะเป็นวันจันทร์หรือวันอังคารเลยคือผมไปทำงานที่สาทรอะไรเงี้ยครับรอบนี้คือเรารู้สึกว่าเราโดนตามออกมาจากในโรงแรมเลยแล้วมันเป็นรถคันเดิมคือเป็นรถสีเดิมเป็นรถรุ่นเดิมลักษณะการขับเหมือนเดิมครับพอผมจะเลี้ยวเข้าซอยปุ๊บพอผมเลี้ยวเข้าไปปุ๊บผมก็เลยจอดเลยพอเขาหักหัวเลี้ยวเข้ามานิดนึงครับแล้วเขาเห็นผมจอดปุ๊บเขาก็เลยหักออกไปแล้วเขาก็ขับไปไม่ได้แล้วรู้สึกว่าเริ่มแปลกๆอะไรเงี้ยก็เลยพอดีแถวบ้านผมมันจะมีอุโมงค์กับรถที่มันเป็นเลนเดียวครับผมก็เลยจอดเหมือนกับว่าให้เขาขับเข้ามาแล้วผมก็เดินลงไปคุยเลยเหรอคือมันเข้าไปไหนไม่ได้ครับเพราะมันติดรถมันเป็นถนนเลนเดียวเลยเปิดกระจกหน่อยเขาก็ไม่ได้คุยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ยอมคุยเป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นผู้หญิงครับเป็นผู้หญิงนะพอดีมีรถขับตามออกมาผมก็เลยต้องไปเพราะว่ารถมันติดอยู่เลยติดทันเราอยู่คืนนั้นก็คือโทรหาผู้จัดการเลยผู้จัดการก็โทรหาที่ผู้ใหญ่ที่บริษัทว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็อีกวันหนึ่งก็เซ็นมอบอำนาจให้ทีมกฎหมายเขาก็ไปจัดการต่อเลยทีมกฎหมายเขาก็ไปประสานแล้วก็สุดท้ายคือเขามาขอเจรจาไก่เกลี่ยอะไรเงี้ยครับก็ให้เขาเซ็นยอมรับว่าเขากระทำจริงถ้าเกิดว่าทำอีกก็จะเหมือนกับว่าดำเนินคดีแบบตามกฎหมายจริงๆเลยเขาตามเพราะว่าเขาเหมือนเขาชื่นชอบใช่ครับกลัวไหมกลัวฮึบหนึ่งคือตอนที่จะลงไปคุยอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ลงไปคุยมันจะคาใจเราว่าเรามีโอกาสแล้วเราไม่ลงไปเจออะไรเงี้ยคือผมคิดว่าถ้าเป็นถนนปกติเขาขับหนีพี่โหน่งครับบางทีเขาฝากมาให้พี่เช็คอะไรกันเท่าไหร่อ่ะผมไม่ป่วยพี่ดูพี่เช็ดบ้าเปล่าสูงไปป่ะเนี่ยโอ้โหลมแดดเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็เซ็นได้ไหมเนี่ยเอาไปดมมาดมหน่อยดิมีป่ะมีค่ะขอยาดมเนี่ยค่ะพี่ไอ้นี่มันทำได้พี่นุ่มยาดมเนี่ยพ่อเฉยนะพ่อทำไงวะยาดมนี่มันแบบหมุนแล้วก็แบบสไลด์ค่ะพี่เฮ้ยนี่อย่างเงี้ยเหรอใช่เฮ้ยพี่ก้องว่าไงอุ้ยพี่ก้องสวัสดีครับสาวว่าไงอยู่ไหนพี่อยู่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์พี่ทำอะไรอยู่พี่ห้องอาหารไหมห้องหรือห้องฮะเอาว่าไงทำอะไรถ่ายรายการอะไรเผือกร้อนตอนบ่ายอะไรนะเผือกร้อนตอนบ่ายเสือกร้อนตอนบ่ายเหรอแล้วเสือกร้อนตอนบ่ายทำไมถึงต้องแล้วก็อย่าไปอยู่ตอนบ่ายยุ่งอยู่กับใครเนี่ยอีสัตว์พี่อะไรฉันเนี่ยหนุ่มอยู่กับบิลกินอ้าว
อ๋อเหรออยู่กับบิวกินเหรอ ผมเป็นเสียงเปลี่ยนทันทีเลย อ้าวก็เขาหน้าเปลี่ยนไงเสียงมึงไม่น่าเปลี่ยนไงอยู่กับมึงอ่ะ ไม่พี่ก้องเดี๋ยวก่อนบิวกินเขาเล่าให้ฟังที่นุ่มถ่ายรายการอยู่วันกันชัยพี่ก้องคือพี่ก้องเป็นคนชวนบิวกินเข้ามาที่นาดาวใช่ไหม วันแรกเจอเขาใส่กางเกงขาสั้นน่ะมาเดินดูฉันทำแฟชั่นโชว์อ่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวก่อนดิเห็นไก่ขาสั้นร้องโอ้โหนี่หมายความว่าไงวะ เขาเป็นหลานเพื่อนไม่ทำอะไรไม่ได้เขามีพิษที่นี่ เออ ตอนนั้นเขาอะอายุยังน้อยอยู่ คือพี่เจอเขาบิวกินตอนนั้นพี่เจอบิวกินอายุเท่าไหร่นะ อายุ16ครับนะก้อง 16เองเขาอายุน้อยมากตอนนั้นเขาเด็กแล้วเขาก็ใส่กางเกงขาสั้นมาเจอกันครั้งแรกแล้วเขาบอกลูกเพื่อนพี่ชื่อเสียก็เลยอ๋อเหรอแล้วก็เลยรู้ว่าเขาชอบมาแสดงก็เลยจะไปที่ไหนดีก็เลยเขาถามว่าสิฉันชอบพูดเขาว่าไงบอกนาดาวว่าเลี้ยงดูหลานอย่าให้เลี้ยงเป็นเทวดานะให้เลี้ยงเป็นคนปกตินะ จริงเหรอ ใช่ค เขา รับ บอกว่าไงนะ เขาบอกนาดาบอกว่าเลี้ยงอย่าให้เลี้ยงเป็นเทวดาให้เลี้ยงเป็นคนปกติครับ ทำไมพี่ก้องถึงคิดอย่างนั้นว่าให้เลี้ยงหลานคนนี้ให้เหมือนคนปกติอย่าให้เหมือนเทวดานะเพราะอะไร คืออย่างนี้เห็นดาราที่โด่งดังมาเยอะๆมากมายอะนะ เวลาดังแล้วปุ๊บเนี่ยบางทีชอบลืมในสิ่งที่เต็งมาอะไรอย่างเงี้ย ลืมสิ่งที่เต็งเคยเป็นมาก่อนที่มาเป็นอย่างเงี้ยบางทีมันลืมไงคนเรา ลืมตัวอย่างเงี้ยเหรอ ฉันไม่ได้พูดนะเธอพูดเองนี่หนุ่ม แล้วหนุ่มลืมตัวไหมหนุ่มลืมตัวไหม หนุ่มเหมือนเดิมเป๊ะอีห่าเอ้ย ภูมิใจไหมวันหนึ่งคือวันนี้คือบิลกิ้นบอกเลยนะ เป็น1 ใน 6 คนที่กำลังมาแรงที่สุดในประเทศไทย โอ้โหจะบอกว่าก็ดูติดตามผลงานเขาตลอดนะคืออย่างนี้ก็ยังคุยกับพ่อเขาอยู่ก็ยังมีการส่งมาอยู่เวลาเขามีโฆษณาพ่อก็ส่งไปดูตลอดอย่างเงี้ยก็ยังมีการแบบว่าฝากมาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ตลอดเวลาคือเขาก็น่ารักเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เป็นคนซึ่งไม่เคยลืมกันนะก็ยังน่ารักเหมือนเดิมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ไม่เมื่อไหร่พี่จะเลิกขับรถตามเขาสักที ฉันไม่เคยแต่ว่าตามเขาอีนี่ ฮะอ้าวก็เห็นเขาบอกเขาไปแจ้งความแล้วที่พี่ขับรถไล่ตามเขาอะ กูไม่เคยขับตามเขาใครบอกมึง ก็เขาบอกพี่ขับตามเขาตลอดเวลาแบบไปนู่นไปนี่พี่ก็ขับโอ้โหไล่บี้เขาตลอดเลยทำไมเมื่อไหร่จะเลิกขับ คนละคนผู้ชายคนละคนมั้งคนนั้นอีกคนนึง คนนั้นอีกคนนึงหนุ่ม บิวกินอยากจะบอกอะไรทางนักกล้องบ้าง ก็จริงๆขอบคุณนักกล้องที่เหมือนกับว่าให้โอกาสแล้วก็เหมือนกับว่าพาเราไปอยู่ในที่ที่ดีคือเขารักเราเหมือนหลานจริงๆเลยครับหมายความว่าเขาก็คุยกับป้าเขาก็หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราเสมอแล้วก็หมายความว่าตลอดทางที่เราอยู่ที่นาดาวมาแล้วก็จะคุยกันแล้วเราก็จะมีการปรึกษากันตลอดนักกล้องเขาก็จะคอยขายงานคอยสนับสนุนคอยอะไรตลอดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนักกล้องมากๆที่เหมือนกับว่าช่วยกันแล้วก็ทำให้ผมเหมือนกับว่ามาอยู่ตรงนี้ได้อะไรเงี้ยจริงๆแบบจุดเริ่มต้นแล้วก็ระหว่างทางมันมีนักกล้องแบบมีส่วนที่แบบทำให้มันแบบเป็นอย่างนี้มากๆอะไรเงี้ยครับ โอ้โหขอบคุณมากจ้ะหลานก็ขอให้หลานเจริญรุ่งเรืองนะแล้วขอให้หลานเป็นคนดีแล้วกันเนาะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะ เอาจริง ขอ นะ ให้ พี่ก้อง ขายวิตามินเยอะๆนะหลานนะ เอาจริงนะพี่ก้องเชื่อไหมว่าหนูไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าพี่ก้องจะมีหลานที่ดีแบบนี้ โอ้โหทำไมเหรอกูดูเหี้ยมากเลยหนุ่ม ใช่พี่ก้องเป็นคนเหี้ยมาก ไม่มึงด่ากูใช่ไหมยืมหลานมาด่ากูใช่ไหมหนุ่มแล้วต้องมาสัมภาษณ์กูทำไมดิ แล้วบิกกินเขารู้ไหมว่าพี่เป็นคนที่แบบว่าเวลาขึ้นรถปุ๊บพี่เปิดปิดไฟรถอย่างเงี้ยพี่ต้องปิดแล้วหนุ่มปิดแล้วหนึ่งปิดแล้วสองปิดแล้วสามปิดแล้วสี่ ไม่รู้มั้งเขาไม่รู้ รู้เรื่องไหม ไม่รู้ พี่ ว่า เล่าให้ฟังเคยไปบ้านเขาไหม ยังครับยัง พี่เนี่ยไปบ้านเขาเสร็จปุ๊บนะพอไปถึงบ้านเสร็จเนี่ย เล่าสิไปทำไมเล่าสิไปทำไม ทะเลาะกับผู้หญิง เสร็จปุ๊บเข้าไปในบ้านเขานะเขาก็จะบอกว่าเขาก็จะล็อกกรอนประตูพอล็อกเสร็จปุ๊บว่าอีหนุ่มกูล็อกกันนะล็อกกัน1ล็อกกัน2ล็อกกัน3ล็อกกัน4อีหนุ่มกูล็อกกันนะล็อกกัน1ล็อกกัน2ล็อกกัน3ล็อกกัน4ได้ล็อกแล้วครับพี่ก้องล็อกแล้วครับอีหนุ่มล็อกกัน1ล็อกแล้ว2แล้วอยู่อย่างนี้พอลงจากรถมาปิดไฟปิดแล้ว1ปิดแล้ว2ปิดแล้ว3ปิดแล้ว4อีหนุ่มมึงดูสิกูปิดไฟยังกูปิดได้ยังอีหนุ่มมึงดูสิปิดแล้วครับพี่อีหนุ่มดูนะปิดแล้ว1ปิดแล้ว2ปิดแล้ว3พี่ก้องเป็นบ้าหรือเปล่า ก็เป็นบ้าเหมือนมึงอย่างนี้เขาเป็นได้เลยไอ้หนุ่มอย่าพูดเลยมึงก็บ้าเหมือนกูเลยมึงไปถามหมอว่าหมอครับผมเป็นโรคจิตหรือเปล่าครับแล้วหมอบอกอาจจะใช่นิดหน่อยแบบนี้กันละมึง โอเคนะแค่นี้นะ พี่ก้องปิยะอ้าวโอเคมาถึงเรื่องสำคัญแล้วเดี๋ยวจะเลิกรายการแล้วจะจบไม่ใช่เลิกรายการเรียกว่าจะปิดรายการอยากรู้เรื่องนี้ ครับ พี ครับ พี่ถามได้ไหม ได้ครับได้ มันยังไงไหนบอกพี่สิ หมายถึงยังไงคือยังไงนะครับ ทำไมเวลาที่พี่ลง IG แล้วพี่แท็กไปหาบิวกินอย่างเงี้ยต้องมีคนมาถามพี่ด้วยว่าพ่อหรือพ่อรู้อะไรมา ก็
ก็อย่างที่แบบทุกคนรู้เลยครับผมว่าหมายถึงว่าก็เรารู้จักกันมาก่อนที่เราจะเริ่มมาทำงานตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็เป็นเพื่อนสนิทกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มเติบโตพร้อมๆกันคือผมรู้สึกว่าชีวิตนอกการทำงานเราก็สนิทกันแล้วก็แชร์เรื่องส่วนตัวกันปรึกษากันแล้วเราก็ช่วยเหลือกันทุกเรื่องอะไรเงี้ยครับมันก็เล อย ย่างคำว่าคู่จิ้นนี่คือแฟนๆเขาอยากให้เราแบบจิ้นกันอย่างนี้หรือยังไง ก็ผมว่าส่วนหนึ่งก็มันเป็นเพราะว่าเราสนิทกันด้วยกับอีกส่วนหนึ่งคือเราอาจจะทำงานเล่นซีรีส์ด้วยกันทำอะไรด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกวันนี้คือคุยกันไหมปกติ คุยกันปกติครับใช่ ก็คือมีการแบบหยอกล้อกันอำกัน อำกันอย่างนี้นะครับเหมือนพี่หนุ่มกับนักกล้องนะครับ เหรอ อำกันอย่างนี้นี่เมื่อเช้าก็ไปทำงานด้วยกันมาพี่ก็จริงอยู่ที่นี่ครับ เอาจริงป่ะ ใช่โทรเรียกมาไหมครับ แล้วเราจะแบบว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปตลอดเลยไหม ก็ตลอดครับตลอดเท่าที่เราจะช่วยอะไรได้นะเราก็จะช่วยตลอดเลยครับแล้วผมว่าพีก็เหมือนกันครับ ละครเรื่องต่อๆไปที่เราจะเล่นนี่เราวาดหวังว่าเราอยากจะเล่นเป็นเรื่องอะไรแบบไหนอะไรยังไง หมายถึงการทำงานคู่กันเหรอครับ ได้เอาของตัวบิวเองคนเดียว ก็จริงๆผมรู้สึกว่าผมยังแบบมีประสบการณ์การแสดงน้อยมากอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเราก็คือผมรู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกเลยผมทำหลายอย่างเรารู้สึกว่าเวลาเราจะทำยิ่งเรามีเวลาน้อย เรารู้สึกว่าการที่เราจะทำอะไรมันต้องโดนนะครับมันต้องต่อยอดหรือไม่งั้นเราต้องสนุกแล้วเราต้องมีแพชชั่นกับมันอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่ผมบอกผมมีทั้งเพลงมีทั้งการแสดงมีทั้งแบบการทำธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างยุ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเบื้องต้นก็จะมีบริษัทคอยสกรีนให้อยู่ชั้นหนึ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยชั้นที่2ก็จะเป็นตัวเราอะไรเงี้ย แต่ของพี่นี่ถ้าเกิดติดต่อไป เห็นกับความสัมพันธ์นะ ได้เลยครับพี่ นะได้แล้วนะ ได้ เป็นพยานนะ คนดูนะเพื่อนๆเป็นพยานนะ เดี๋ยวก่อนจะจบรายการวันนี้ถามนิดนึงเห็นบอกว่านอกเหนือจากงานแสดงแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วยเหรอ ใช่ครับ ทำอะไร ก็จริงๆทำผม define แบรนด์เนี้ยเรียกว่า lifestyle wellness ครับคือชื่อแบรนด์ว่า Vital ครับ ไอ้ที่บำรุง ใช่บำรุงสมองครับ ที่เอามาให้พี่กินใช่ไหม ใช่ครับ มันกินแล้วมันหลับนะ จริงๆมันช่วยในเรื่อง มันพักผ่อน ของใช่ครับการไหลเวียน เออ ของเร็วในสมองภาพรวมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็บำรุงสมองเรื่องความจำด้วย แล้วก็จริงๆถ้ากินตอนเช้ามันก็จะมีแอลคาเนทีนอัลจีนีนอ่อนๆช่วยในเรื่องของความแอคทีฟด้วยอะไรเงี้ยครับมี2ตัวคือB+ ก็จะช่วยในเรื่องของสมองอีกตัวหนึ่งคืออิมูไทม์ก็จะช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันมันคือการที่เราเข้าไปเหมือนกับว่าเสริมสร้างแอนติบอดีในร่างกายเราอะไรเงี้ย โอเคนะครับสุดท้ายวันนี้อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆไหมของบิวกินแล้วก็พีพี ครับก็ขอบคุณมากกว่าอะไรเงี้ยพี่เหมือนกับว่าสนับสนุนแล้วก็เหมือนกับว่าชอบในทุกๆอย่างที่เราทำไปอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นงานแสดงงานเพลงหรือแม้กระทั่งการสนับสนุนธุรกิจที่เราทำด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณที่ชื่นชอบในตัวเรา แล้วก็สิ่งที่เราทำแล้วก็ขอบคุณที่ถึงช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยช่วงโควิดเราคือผมอาจจะพูดว่าไงเติบโตขึ้นมาในช่วงที่มันมีโควิดพอดีเราอาจจะมีโอกาสได้เจอกันน้อยกว่าช่วงเวลาอื่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังดูแลกันแล้วก็เราก็ยังเหมือนสนับสนุนกันแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าขอบคุณอะไรเงี้ยคือแฟนคลับทุกๆคนเหมือนเป็นน้ำมันให้ผมตลอดเลยเหมือนว่าเป็นคนที่เวลาเราทำอะไรออกไปแล้วมีคนสนับสนุนมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะผลักดันตัวเองให้เราเติบโตขึ้นไปอีกเราเก่งขึ้นไปอีกแล้วทำสิ่งที่ดีขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยเรามีความสุขที่จะทำมันในทุกๆอย่างเลยครับ โอเคได้วันนี้ขอบคุณมากนะครับ หนุ่มขอบคุณมากครับ ครับผมว่าเดี๋ยวไปขับรถกันนะ ได้ครับพี่ ตาเป็นประกายเลยครับรถนะ ชอบมาก นะโอเคนะครับอ้าวโอเคนะสำหรับ EP หน้านะครับจะเป็นใครติดตามให้ได้นะครับก็พยายามที่จะทำตามที่หลายๆคนขอมาวันนี้ได้คุยกับบิวกินไปแล้วครั้งหน้าอาจจะเป็นพีก็ได้ยังไม่รู้นะเพราะว่าคิวน้องตอนนี้เยอะเหมือนกัน ก็เริ่มเดือนหน้าจะเริ่มดีขึ้น ร้องเพลงก็ได้ไหม เพลงพีครับก็พอได้ครับ ร้องให้ฟังหน่อย เฮ้ย นิดนึง ขอแค่ได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่าถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหมประมาณนี้โอ้โหเขาร้องเพลงเพราะนะ โอ้ยขอบคุณครับ เอาละครับสำหรับ EP หน้าตามให้ได้นะครับว่าจะเป็นใครมานั่งสัมภาษณ์นะครับก็พยายามที่จะตามหาคนที่คุณขอมากันแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสถานที่สวยๆที่นี่นะฮะโรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพนะครับแวะมาได้เลยที่นี่ถือว่าสุดยอดอาหารก็อร่อยผมมาทานบ่อยๆนะครับวันนี้ลาไปทานกับใครครับตอบไม่ได้ อ๋อ ตอบไม่ได้โอ้ยวันหลังเดี๋ยวพามากิน ได้ครับได้โอเคครับวันนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับพี่หนุ่มขอบคุณครับ